far so good. Now let's think about Esau. ทีนี้เรากลับมาคิดถึงเอสาว What kind of person was Esau? เราลองมาทบทวนดูซิว่าเอสาวเป็นคนแบบไหน You know, when Esau heard that Jacob was coming, he set out with 400 men to stop him. เมื่อเอสาวได้ข่าวว่ายาโคบกำลังมาเขาก็ระดมคนถึง400คนเพื่อจะไปสกัดเอาไว้ He was afraid that Jacob was coming back to get his inheritance. เขาเกรงกลัวว่ายาโคบเนี่ยตั้งใจจะเดินทางกลับมาเพื่ออ้างสิทธิ์ในพินัยกรรมที่จะเอาทรัพย์สินของเขาไป But we understand from Sister White แต่พวกเราได้เข้าใจจากข้อความของนางเอจีไว้ that God gave him a dream ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานนิมิตให้ and that he was not to hurt Jacob at all. และในนิมิตนั้นก็บอกว่าไม่ควรที่จะทำอันตรายอะไรยาโคบ And so when Jacob and Esau met, they hugged and kissed, and Esau forgave him for everything. แล้วเมื่อเขาสองคนเจอกันเขาก็เลยกอดแล้วก็จูบกันแล้วก็เอสาวก็ยกโทษให้ทุกเรื่องที่เขาเคยทำมา That took a big heart to forgive Jacob that much. รู้ไหมว่านั้นต้องใจกว้างมากแค่ไหนถึงจะสามารถยกโทษให้ได้ด้วยเรื่องราวขนาดนี้ Okay, what about Jacob? What do we know about him? ทีนี้เรากลับมาดูยาโคบพวกเรารู้อะไรเกี่ยวกับยาโคบบ้าง As far as we know, he never lied. เท่าที่เราทราบเนี่ยยาโคบไม่เคยโกหก He never cheated anyone. ไม่เคยช่อโกงใคร And he stayed near his parents. แล้วก็อยู่ใกล้กับพ่อแม่ And I'm sure he took care of his parents like a dutiful son. แล้วก็มั่นใจว่าก็คงดูแลพ่อแม่อย่างเป็นอย่างดี And he was a hard worker เป็นคนทำงานหนัก because he had all these servants and animals. เพราะว่ามีคนรับใช้มากมายมีสัตว์มากมาย So this gets us to go back to the verse we just read in the beginning. ดังนั้นก็เลยพาเรากลับไปที่บทที่เราอ่านก่อนหน้านี้ God said, Jacob I loved and Esau I hated. เพราะพระเจ้าทรงกล่าวว่าทรงรักยาโคบแล้วก็เกลียดเอสาว Really? Did God really hate Esau? จริงเหรอพระองค์ทรงเกลียดเอสาวเหรอ He was a good man. เขาเป็นคนดีนะ Do you really understand? พวกเราเข้าใจไหมตรงนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น No, we don't understand. พวกเราเข้าใจยาก Okay, here's the potato and piano. ทีนี้แหละนี่คือมันฝรั่งและเปียโน Let's look at the potato. เรามาดูมันฝรั่งก่อน It's small. มันฝรั่งเล็ก Doesn't have a very pretty color. ๆสีก็ไม่ค่อยสวย The shape is not always pretty. รูปร่างเรางั้น But if you set it out, แต่ถ้าเราเอาออกมา after several days, you'll have sprouts coming out. ตั้ง Right? ไว้ 2-3 วันจะเริ่มงอก And if you cut up the potato into pieces, และถ้าเราตัดมันฝรั่งตรงเป็นชิ้น and you have a sprout on each piece of ๆ potato, แต่ละชิ้นก็ให้ติดตาที่มีเริ่มงอกเนี่ย and you plant it แล้วเอาไปปลูก and take care of it, แล้วก็ดูแล you'll have a bunch more potatoes. เราก็จะสุดท้ายจะลงเอยด้วยมีมันฝรั่งเยอะแยะเลย And if you keep doing that, แล้วก็จะทำต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆ someday you'll have enough potatoes to feed the whole country. แล้วไม่นานก็คุณก็จะมีมันฝรั่งมากพอที่จะเอามาเลี้ยงคนทั้งประเทศได้เลย So when God looked at Jacob's heart, he saw a potato. เมื่อพระเจ้าทรงมองลงไปที่หัวใจของยาโคบทรงมองเห็นมันฝรั่ง It had potential for growth. มีแนวโน้มของการที่จะเจริญงอกงาม And so God patiently stayed with him and taught him and guided him all the way. ดังนั้นพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยทรงนำทรงสอนด้วยความอดทน So what about the piano here? แล้วเปียโนนี้เป็นยังไง Some pianos are very beautiful. เปียโนบางหลังเนี่ยสวยงามจริง This one's okay, right? It's pretty. ๆตัวนี้ก็สวยใช่ไหมคะ But it just sits there. แต่ว่ามันตั้งอยู่อย่างนั้นเฉย If you get someone with talent, like we just heard, ๆถ้าเราหาใครสักคนที่มีบาลันเหมือนอย่างที่เราเพิ่งได้ยินเมื่อตอนเพลงพิเศษ they can put their fingers to the keys and they have beautiful music. เขาก็แค่เอามือวางลงไปบนคีย์นะคะแล้วก็สักแป๊บมันก็จะมีเพลงที่ไพเราะที่สุดออกมา But if you get someone who has no talent and they put their fingers to the keys,
you get noise. แต่ถ้าเอาใครสักคนก็ไม่รู้ที่ไม่มีตะลันเอานิ้วตั้งลงไปบนแป้นเนี่ยสักพักเราจะได้ยินเสียงของหมู But you can't cut up a piano and plant it and expect it to grow. แต่เราไม่สามารถที่จะเอามีดตัดเปียโนแล้วเอาไปปลูกแล้วก็คาดหวังว่าเดี๋ยวมันจะมีต้นเปียโนออกมา It's dead. มันตายค่ะเปียโนมันตายแล้ว And this is what God saw in Esau's heart. และก็นี่เองเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเห็นในหัวใจของเอสาว He saw a piano. ทรงมองเห็นเปียโน He could use it to make music, สามารถใช้เพื่อที่จะทำให้เกิดเพลงที่ไพเราะ but it was dead. แต่ว่าหัวใจนั้นตาย And this is what God hated. และนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียด He didn't hate Esau. He hated the heart, the piano heart. ไม่ได้ทรงเกลียดเอสาวแต่ทรงเกลียดหัวใจเหมือนเปียโนของเอสาว So this is a good lesson for us to think about. ดังนั้นนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่ให้พวกเราได้คิดทบทวน Think about your own heart. ลองคิดทบทวนดูถึงหัวใจของพวกเรา What is my heart like? หัวใจของฉันเป็นยังไงเลย Is it willing to grow? พร้อมที่จะเจริญเติบโต It might hurt because God has to cut it up sometimes. อาจจะเจ็บปวดบ้างเพราะว่าจะต้องถูกตัดไปเป็นบางช่วง But am I really willing to let God take care of me? แต่ว่าเราเต็มใจแค่ไหนที่จะให้พระเจ้าทรงดูแล What is my heart like? หัวใจของฉันเป็นยังไงหรอ Or is my heart like a piano? หรือว่าหัวใจของฉันเหมือนเปียโน We need to think about this often. What are we like? พวกเราต้องคิดทบทวนเรื่องนี้บ่อยๆ พวกเราเป็นแบบไหน And I'm hoping that everyone in here today has a potato heart. แล้วก็แบบนิดาก็หวังใจนะคะว่าพวกเราทุกคนที่นั่งที่นี้จะมีหัวใจมันฝรั่ง And may God bless all of us. และขอพระองค์ทรงอวยพร